ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงเป็นยังไงบ้างได้ทบทวนชีวิตที่ผ่านไปอีก1 ปีหรือเปล่าว่าได้ทำอะไรเป็นประโยชน์ต่อชีวิตที่เกิดมาต้องมองแบบภาพรวมเลยนะภาพรวมว่าชีวิตที่เกิดมาแล้วเนี่ยเราได้สร้างอะไรเป็นประโยชน์ประโยชน์ก็จะหมายถึงประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ผู้อื่นและกิจที่ทำเนี่ยพระองค์ก็ตรัสว่าก็ต้องเป็นกิจที่ควรทำทั้งกิจใหญ่กิจน้อยนะที่สมควรกระทำในชีวิตเราเกิดมาเราควรทำอะไรพระองค์บอกว่ายังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมเรายังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมหรือยังนะได้รู้อริยสัจสี่หรือยังถ้าได้รู้แล้วเรานำอริยสัจสี่เนี่ยมาประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหรือยังนะแล้วเราทำสม่ำเสมอไหมจนเป็นปกติหรือเปล่าเราก็ให้ตรวจสอบตัวเราเองและกิจต่างๆที่ทำในทางโลกเนี่ยจะเป็นกิจใหญ่กิจน้อยก็ตามในขณะที่เราทำเนี่ยเราได้เพ่งพินิจตรวจตราดูแล้วหรือเปล่าว่าศีลสิกขาของเราจิตสิกขาของเราปัญญาสิกขาของเราเนี่ยนะบกพร่องไหมบริบูรณ์ไหมนี่คือสิ่งที่ควรจะต้องตรวจทานในชีวิตเวลาที่ผ่านมาจนถึงปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้กำลังจะเป็นปีต่อไปที่กำลังจะผ่านต่อไปอีกเราก็อาจจะตั้งเป้าไว้ว่าเราควรทำอะไรดีในชีวิตและเราดูซิว่าพอสิ้นปีเนี่ยเราได้ทำสำเร็จไหมนะลองตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เดือนแรกถ้าเรามาทบทวนเรื่องอตัมมยตาพระองค์ให้เรากระทำไว้ในภายในซึ่งอตัมมยตาพระองค์ตัวอย่างที่พระองค์ใช้เนี่ยพระองค์เริ่มจากปฐมฌานผืนนาปานกลางแต่ถ้าดูข้อธรรมที่ต่อเนื่องกันแล้วเนี่ยก็สามารถลงไปในระดับผืนนาเลวคือในส่วนของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสได้ถ้าสังเกตพระสูตรที่พระองค์ให้ตรวจสอบตัวพระองค์ด้วยการสังเกตอายตนะ2 อย่างคือทางตาและทางหูว่าธรรมอันเศร้าหมองเนี่ยมีปรากฏไหมแล้วก็ธรรมที่ผ่องแผ้วนี้จะเป็นลักษณะของผู้ที่เป็นโนตัมมโยติเป็นผู้ที่มีอตัมมยตาอยู่ในภายในเราอาจจะตั้งไว้ว่าธรรมอันเศร้าหมองทางตาและทางหูของเราเนี่ยเราจะพยายามละแล้วเราจะพยายามทำธรรมะอันผ่องแผ้วทางตาและทางหูให้เกิดขึ้นแล้วถ้าเราละวางนิวรณ์5ได้เข้าถึงสมาธิตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานไปเรื่อยๆเราจะมีอตัมมยตาไว้ในภายในเราจะพิจารณาธรรมทั้งหลายด้วยความเป็นอตัมมยตาคือไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายและดับมองธรรมทั้งหลายที่เราได้
สมาธิที่เราได้ทั้งหมดล้วนเป็นวิปริณามธรรมา เป็นธรรมที่มีความแปรปรวนพยายามสังเกตในขณะที่เราทำกิจการงานทุกๆครั้งสังเกตอะไรสังเกตว่ามีอกุศลวิตกเนี่ยเกิดขึ้นไหมถ้ามีเนี่ยให้พยายามรีบละรีบทิ้งนะพยายามไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดไปทำให้ไม่มีเหลือให้เป็นนายทวารประตูผู้ฉลาดรู้จักว่าลักษณะไหนเป็นคนร้ายลักษณะไหนเป็นคนดีนะเนื้อหาในอกุศลบางเนื้อหาเราใคร่ครวญไม่ดีเดี๋ยวไปมองว่าเป็นกุศลเราก็ต้องแยกแยะให้ออกต้องเป็นนายทวารประตูผู้ฉลาดทุกครั้งที่ทำงานก็ระมัดระวังศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาให้ทำตัวเป็นลักษณะเหมือนโคแม่ลูกอ่อนที่เล็มหญ้ากินก็ชำเลืองดูลูกน้อยอันนี้เป็นคุณธรรมของผู้ที่เป็นโสดาบันพยายามตั้งเป้าในอนาคตเหมือนการที่บุรุษเนี่ยตั้งความอยากว่าเราอยากจะข้ามไปฝั่งโน้นของแม่น้ำซึ่งเป็นฝั่งที่ปลอดภัยฝั่งนี้มีอันตรายคือความแก่ความเจ็บความตายฝั่งโน้นเป็นฝั่งที่ปลอดภัยก็ต้องใช้ความเพียรที่จะรวบรวมเศษหญ้าและเศษไม้นำมาทำเป็นแพแล้วเพียรไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้างถ้าใครยังไม่มีโอกาสเสพครบหรือยังเสพครบน้อยอยู่ก็พยายามเสพครบพุทธวจนะให้มากยิ่งเราเสพครบมากก็จะเข้าใจข้อธรรมได้มากขึ้นทุกครั้งที่เราพยายามอยู่กับอารมณ์อันเดียวคอยอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆเป็นปกติขณะนั้นเนี่ยภวะตัณหาถูกทำลายความอยากที่จะไปสู่ภพเมื่อมีความอยากที่จะนำไปสู่ภพการโน้มไปก็มีขึ้นภวะตัณหามีการโน้มไปก็มีนติคือการโน้มไปเมื่อการโน้มไปมีพระองค์บอกการมาการไปก็มีเมื่อการมาการไปมีการตายและการบังเกิดขึ้นก็มีเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าอย่างนี้แล้วก็พอสิ้นปีหน้าเราก็มาสรุปดูว่าเราพอจะสำเร็จไหมได้สัก 50% ครึ่งหนึ่งหรือว่า 80-90% นะเราก็จะได้เพียรพยายามต่อไปก่อนจะถึงสิ้นปีเราอาจจะประเมินในระยะสั้นๆเช่นเดือนหนึ่งผ่านไปเนี่ยเราก้าวหน้าไปไหมเพลินไปมากน้อยแค่ไหนหลุดไปเยอะไหมจากปัจจุบันผ่านไปสักเดือนหนึ่งประเมินอีก 2-3 เดือนประเมินใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วดูเราละนันทิได้เร็วขึ้นไหมการโน้มไปแล้วนำไปสู่ภพหรือนำไปสู่ฉากหรือผืนนาหรือที่ตั้งวิญญาณเนี่ยเมื่อได้ตั้งแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะเรียกว่าภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกสัตว์ทั้งหลายก็จะเพลิดเพลินในภพพอใจในภพมีภพเป็นที่มายินดีแล้วในภพยินดีในภพเพลิดเพลินในภพแล้วก็เกิดการแสวงหาภพต่อไปเพราะว่าสิ่งที่เขาไปรู้ภพนั้นคือจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันก็มีอายุขัยของมันมีเกิดมีดับ
เกิดแล้วก็ดับไปและดับอย่างรวดเร็วดังนั้นเมื่อจิตมโนวิญญาณดับสัตตานังผู้ยึดติดก็เกาะดวงใหม่เพราะว่ายังวางความพอใจในจิตมโนวิญญาณไม่ได้พอดวงเก่าดับก็เกาะดวงใหม่ขณะที่เกาะดวงใหม่มโนดวงใหม่ก็จะมีอาการโน้มไปเหมือนแสงแห่งดวงอาทิตย์คือสุริเยที่พุ่งเข้าหาฉากซึ่งอาการที่พุ่งเข้าหานั้นเป็นไปตามอนุสัยหรืออุปนิสัยของเรานิสัยเก่าของเราทั้งฝั่งดีแล้วก็ไม่ดีที่จะเป็นตัวนำพาไปส่วนไหนมีกำลังมากก็จะทำส่วนนั้นให้เกิดขึ้นต่อเนื่องเช่นถ้าอกุศลมูลมีกำลังมากก็จะยังอกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องอย่างที่ให้พวกเราเคยสังเกตว่าถ้าเราสร้างอารมณ์อันเดียวแล้วเนี่ยเวลาจิตดับไปจากอารมณ์อันเดียวแล้วมีอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นอารมณ์ใหม่ที่เกิดเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศลและเป็นอะไรโดยส่วนใหญ่เช่นถ้าเป็นอกุศลโดยส่วนใหญ่พระศาสดาบอกคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแม้จะยังประพฤติศีลดีก็ตามเพราะว่ามโนกรรมทางใจเนี่ยหนักที่สุดแต่ถ้ากุศลมูลคือความเป็นกุศลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏยาวนานมีกำลังมากมันก็จะยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องในพระสูตรนี้ก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทุศีลมีศีลราคะกล้ามรรคโกรธฟุ้งซ่านถ้าเราประพฤติแบบนี้เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติอย่างนี้แล้วทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆตัวเราเองสังเกตตัวเราเองพระศาสดาบอกว่าคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมแม้การกระทำทางกายวาจาเขายังมีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่เพราะกุศลมูลเขานั้นทำไม่มากเหมือนการใส่เกลือลงไปในแม่น้ำคงคาเกลือไม่เค็มใส่ลงไปในแม่น้ำใส่ลงไปในแก้วน้ำเกลือจะเค็มผู้ที่ยังต้องพึ่งคนอื่นอยู่ก็ให้พยายามพึ่งตัวเองให้มากขึ้นนะพยายามพึ่งตัวเองให้มากขึ้นการพึ่งตัวเองของพระศาสดาคืออะไรคือการเจริญสติปัฏฐาน4แม้ในทางโลกเรายังต้องพึ่งพาคนอื่นแต่ในภายในของเรามีสรณะมีที่พึ่งของตนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยต้องทำให้ได้ดังนั้นพระองค์เนี่ยเตือนพระอานนท์ผู้ซึ่งร้องไห้เสียใจในการจากไปของพระสารีบุตรพระองค์เลยเตือนอานนท์ว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่โปร่งให้พึ่งตนและพึ่งธรรมการเห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายและความดับเป็นประจำทำให้อนัตตสัญญาปรากฏเป็นธรรมอันเป็นเหตุเพื่อให้อนัตตสัญญาปรากฏพระองค์ใช้คำว่าอนัตตสัญญังอุปถาเปตุงอุปถาเปตุงแปลว่าปรากฏอนัตตสัญญังก็คืออนัตตสัญญาการหมายรู้
ในความเป็นอนัตตาซึ่งมีเหตุปัจจัยมาจากการทำไว้ในใจซึ่งอตัมมยตาซึ่งอตัมมยตาก็มีเหตุมาจากการเห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายและความดับสี่หัวข้อนี้คือเห็นอนิจจังเห็นวิปริณามะเห็นวิราคะเห็นนิโรธะไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายแล้วก็ดับสี่ข้อธรรมนี้เป็นธรรมอันเป็นเหตุให้มีการบัญญัติซึ่งอตัมมยตาและอตัมมยตาเป็นธรรมอันเป็นเหตุซึ่งทำให้มีอนัตตสัญญังอุปถัปเปตุงก็คืออนัตตสัญญาปรากฏเราจะเข้าใจความเป็นอนัตตาตัวตนที่มีชั่วคราวมีขึ้นมาชั่วคราวดังนั้นคำว่ามีชั่วคราวก็คือมีขึ้นสักระยะหนึ่งแล้วก็หายไปความจริงของสรรพสิ่งคือมีขึ้นชั่วระยะหนึ่งแล้วหายไปจะว่าไม่มีก็ไม่ใช่จะว่ามีจริงถาวรเที่ยงแท้ก็ไม่ใช่พระองค์จึงปฏิเสธทิฏฐิความเห็นว่าอัตตามีหรือที่เรียกว่าอัตถิตาตนมีตัวตนมีและปฏิเสธความเห็นที่เรียกว่านัตถิตาตนไม่มีหรือตัวตนไม่มีพระองค์บอกว่าถ้าเราเห็นความเกิดเรื่อยๆเนี่ยเห็นสมุทัยการเกิดเรื่อยๆทิฏฐิว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่หรือขาดศูนย์เนี่ยมันจะหมดไปเพราะเห็นการเกิดปรากฏเห็นการเกิดที่ปรากฏดังนั้นทิฏฐิขาดศูนย์เนี่ยไม่ใช่ละไม่มีเพราะมันจะมีสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆและพระองค์บอกถ้าเราเห็นความดับทิฏฐิว่าอัตถิตาคืออัตตามีเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยก็จะหมดไปสุดโต่งของทิฏฐิคืออัตถิตากับนัตถิตาจะถูกปล่อยวางไปเพราะความเข้าใจว่าทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักแล้วหมดไปหายไปดับไปที่เรียกว่าอนัตตาดังนั้นการเห็นซึ่งอตัมมยตาคือความไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายและดับจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้อนัตตานั้นปรากฏขึ้นมั่นคงขึ้นชัดเจนขึ้นในความเข้าใจของบุคคลนั้นพระองค์จึงเรียกว่าอนัตตสัญญังอุปถัปเปตุงตัวอตัมมยตาเนี่ยจะทำให้อนัตตสัญญาปรากฏดังนั้นอนัตตสัญญาตัวอนัตตาเนี่ยจึงเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลางเป็นข้อธรรมกลางๆที่ไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองคือส่วนสุดว่าอัตตามีหรืออัตตาไม่มีและเมื่อขยายตัวอนัตตาเข้าไปก็จะสามารถอธิบายหรือขยายด้วยปฏิจจสมุปบาทโธธรรมที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น
ดังนั้นตัวขยายของอนัตตาก็เลยคือตัวปฏิจจสุปาโทนี่เองที่พระองค์บอกว่าพระองค์ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันตินั้นนี่เป็นลำดับเหตุของการเกิดนะลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของอัตตาหรือตัวตนนะแล้วก็จะบอกลำดับเหตุของความดับไปนะเพราะเหตุที่เกิดมานั้นเป็นเพราะอาวิชชาเพราะอวิชชามีก็เลยมีสังขารทั้งหลายพอมีสังขารก็มีวิญญาณมีวิญญาณก็มีนามรูปมีนามรูปก็มีสลายตนะคืออายตนะภายใน6นอก6พอมีสลายตนะนะก็มีผัสสะอายตนะภายใน6นอก6ย่อมกระทบกันเกิดเป็นผัสสะหรือสัมผัสพอมีผัสสะหรือสัมผัสก็จะมีเวทนาขึ้นพอมีเวทนาก็จะมีตัณหาความอยากพอมีตัณหาความอยากก็จะมีความยึดพอมีความยึดก็เรียกว่ามีภพมีที่เกิดนะมีที่ให้มันไปยึดพอมีภพก็จะมีชาติก็จะมีความเจริญงอกงามไพบูรย์ในสิ่งที่ยึดนะมีการปรุงแต่งต่อเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกต่อจากนั้นก็จะตามมาด้วยชราและมรณะนะไม่มีสิ่งใดที่เกิดแล้วจะไม่แปรปรวนจะไม่จางคลายจะไม่ดับสิ่งที่เกิดจะแปรปรวนจางคลายและดับนี่เป็นสัจจะความจริงที่เที่ยงแท้แน่นอนตลอดกาลจากนั้นพระองค์ก็บอกเหตุปัจจัยของความดับนะอันนี้ก็คืออนัตตาอนัตตาฝ่ายดับเมื่อกี้เป็นการขยายความของอนัตตาฝ่ายเกิดนะข้อธรรมที่จะเป็นอนัตตามีการเกิดและมีการดับซึ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทาดังนั้นในฝ่ายดับพระองค์ก็บอกว่าอวิชชายัตตเววะอาเสสะวิลาคานิโรธาสังขาระนิโรโทนะเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือนะของอวิชชานะอวิชชาดับสังขารดับเพราะนั้นถ้าความไม่รู้มันหมดไปการปรุงแต่งก็จะค่อยๆหมดไปด้วยพอการปรุงแต่งทางกายทางวาจาหมดการปรากฏขึ้นของวิญญาณก็ค่อยๆหมดไปเมื่อการปรากฏขึ้นของวิญญาณค่อยๆหมดไปนามรูปก็ค่อยๆหมดไปนะเมื่อนามรูปค่อยๆหมดไปการบังเกิดขึ้นของอายตนะภายใน6ภายนอก6ก็จะค่อยๆหมดไปพออายตนะหรือสลายตนะเริ่มหมดไปดับไปก็จะมีความดับของผัสสะหรือสัมผัสเมื่อรูปไม่มีเมื่อตาไม่มีแต่วิญญาณความรู้ก็เกิดขึ้นไม่ได้
องค์ประกอบของผัสสะต้องมี3ต้องครบถ้าไม่ครบก็สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าผัสสะหรือสัมผัสไม่มีเวทนาก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อเวทนาไม่เกิดขึ้นคือสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างตัณหาความอยากก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อตัณหาความอยากไม่เกิดขึ้นความยึดก็ไม่มีเมื่อความยึดไม่มีสถานที่ที่เราจะไปเกิดไปยึดนั้นมันก็ไม่มีด้วยเพราะมันไม่มีมาตั้งแต่อาการของความที่จะเข้าไปยึดละเมื่ออารมณ์ไม่มีหรือภพไม่มีความเจริญงอกงามในอารมณ์หรือความเพลิดเพลินในอารมณ์ก็ไม่มีนะเพราะเมื่ออารมณ์ไม่มีจะเอาอารมณ์ที่ไหนมาเพลิดเพลินมันก็ไม่มีอารมณ์ที่จะเพลินเพราะอารมณ์ไม่มีนะเมื่อความเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นไม่มีการที่จะไปพูดว่าแก่เจ็บตายก็ไม่มีนะเพราะการเกิดหรือความเพลินในอารมณ์นั้นเนี่ยหรือการเกิดชาตินั้นมันไม่มีมันดับไปความแก่ความเจ็บความตายก็จะดับไปด้วยดังนั้นความแก่ความเจ็บความตายดับได้เพราะการเกิดดับนะคือชาตินั้นดับชาติคือการเกิดหรือความเจริญงอกงามในภพดับก็เพราะว่าภพไม่มีนะเมล็ดพืชจะเจริญงอกงามในผืนนาได้เมล็ดพืชก็ต้องมีที่ตั้งก่อนนะมีที่ตั้งมีภพถ้าที่ตั้งไม่มีการงอกงามหรือการเจริญขึ้นบนที่ตั้งก็มีไม่ได้การเจริญงอกงามมันมาทีหลังการตั้งอาศัยต้องมีก่อนนะเมล็ดพืชต้องตั้งก่อนเมล็ดพืชค่อยโตดังนั้นถ้าเมล็ดพืชไม่มีที่ตั้งการโตของเมล็ดพืชก็ไม่มีเมล็ดพืชจะมีที่ตั้งได้อย่างไรถ้าความยึดในที่ตั้งนั้นไม่มีถ้าความยึดในที่ตั้งนั้นไม่มีก็เพราะความอยากที่จะนำไปสู่อารมณ์หรือไปสู่ที่ตั้งของวิญญาณนั้นมันไม่มีเมื่อความอยากที่จะเข้าไปสู่อารมณ์ไม่มีก็เพราะเหตุปัจจัยคือความพอใจในธาตุนั้นมันไม่มีก็คือเวทนาเมื่อความพอใจไม่มีก็เพราะเหตุอะไรเหตุที่ผัสสะนั้นมันไม่มีผัสสะไม่มีจะเป็นด้วยการที่เราหลีกออกจากผัสสะหรือเราไม่ได้หลีกออกแต่เราหลีกด้วยปัญญาหรือมีปัญญาในทุกครั้งที่มีผัสสะกระทบตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจเรากระจายผัสสะออกตากระทบรูปเห็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจก็พิจารณาให้เห็นว่ารูปก็ไม่เที่ยงจักขุก็ไม่เที่ยงจักขุวิญญาณก็ไม่เที่ยง3 องค์ประกอบนี้เป็นของไม่เที่ยงแล้วจักขุสัมผัสจะเป็นของเที่ยงมาแต่ไหนจักขุสัมผัสประกอบด้วย3 องค์ประกอบสัมผัสทางตาของเราเนี่ยมันต้องมี3 องค์ประกอบลูกตาต้องดีจักขุรูปังต้องดีนะแล้ววิญญาณที่มาปฏิทิตัง
ตั้งอาศัยในตาในจักขุก็จะต้องสมบูรณ์ตัวจักขุวิญญาณเพราะ3องค์ประกอบนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยจักขุสัมผัสเลยมีขึ้นมาได้นั้นจักขุสัมผัสทางตาเกิดมาจาก3องค์ประกอบท่านี้ถ้า3องค์ประกอบเนี่ยแต่ละองค์ประกอบเป็นล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งที่ไม่เที่ยงมาประกอบกันเข้าเป็นจักขุสัมผัสพระองค์จึงถามว่าแล้วจักขุสัมผัสนั้นจะเที่ยงมาแต่ไหนเพราะว่าเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นของมันก็ล้วนเป็นของไม่เที่ยงทั้งสิ้นหูก็เช่นเดียวกันนะหูก็ไม่เที่ยงเสียงก็ไม่เที่ยงมีเกิดมีเสื่อมมีดับวิญญาณทางหูก็เป็นของไม่เที่ยงดังนั้นโสตสัมผัสจึงเกิดจากองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงมาประกอบกันแล้วสัมผัสทางหูจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไรพระศาสดาจึงบอกว่ามันเป็นอนัตตาทั้งหมดมันเป็นของปลอมเป็นของชั่วคราวเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของแตกสลายเป็นวิปริณามธรรมาเป็นธรรมที่มีความแปรปรวนมีมาแล้วก็หายไปมีมาแล้วก็หายไปนี่คือสิ่งที่เราต้องเห็นซ้ำๆเห็นซ้ำๆบ่อยๆนะเรื่อยๆเพราะการที่เราเห็นซ้ำทำเป็นประจำปกติสม่ำเสมออยู่ในภายในใจของเราเนี่ยเราเห็นอารมณ์เกิดขึ้นอารมณ์ดับไปอารมณ์นี้อารมณ์ใหม่เกิดขึ้นอารมณ์นี้ดับไปนะเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากมีอยากเป็นเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวเป็นอย่างนี้นี่คือความปรุงแต่งที่มันปรุงขึ้นมาเรื่อยๆนะเราก็อย่าไปเชื่อมันจะปรุงแต่งอะไรมาเราก็อย่าไปเชื่อมันดำรงตนไว้อยู่ด้วยอุเบกขาและต้องเป็นอุเบกขาที่เป็นเนกขัมมะคือเป็นอุเบกขาที่ประกอบด้วยปัญญาอยู่กับอุเบกขาแล้วก็เห็นอุเบกขานั่นแหละว่ายังเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตาเช่นเดียวกันแต่อาศัยเป็นธรรมเครื่องอยู่ในระหว่างที่ยังหลุดพ้นไม่ได้ยังหลุดพ้นไม่ได้กายยังไม่แตกทำลายนะหรือหลุดพ้นได้แล้วแต่กายยังไม่แตกทำลายเราก็ดำรงตนอยู่อย่างสม่ำเสมอในลักษณะของสัมมชีวิตาในลักษณะของผู้มีความมักน้อยสันโดษของผู้มีการเป็นอยู่อย่างเพียงพอคำว่าเพียงพอเนี่ยมันก็ต้องดูแต่ละบุคคลนะไม่เท่ากันหมู่คณะเล็กเราก็ใช้น้อยค่าใช้จ่ายต่างๆก็น้อยได้หมู่คณะใหญ่ก็มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นจะบอกว่าหมู่คณะใหญ่ไม่สัมมชีวิตาเขาสัมมชีวิตาอย่างหมู่คณะใหญ่หมู่คณะเล็กก็ต้องมีความเป็นสัมมชีวิตาอย่างหมู่คณะเล็กนะหมู่คณะเล็กถ้าไม่ใช้ลักษณะของสัมมชีวิตาก็มีรายจ่ายที่เกินตัวได้เช่นถ้าหมู่คณะเล็กมีรายได้100 บาทแต่รายจ่าย200 บาทอันนี้เกินตัวละใช่ไหมถึงแม้200 บาทจะไม่เยอะนะแต่เกินตัวเขา
นะเกินตัวหมู่คณะเล็กแสดงว่าหมู่คณะเล็กยังไม่สมชีวิตานะเพราะพระองค์ให้ใช้ตาช่างสำหรับตัวแต่ละคนเองนะผู้มีรายได้น้อยกับผู้มีรายได้มากผู้มีรายได้มากก็ต้องไม่ใช้เกินรายได้ใช้เกินรายได้แม้จะมีรายได้มาจาก100 บาทขึ้นมา10,000 บาทแต่ใช้20,000ก็เกินตัวอีกนะมีรายได้มากจริงแต่ใช้เกินตัวก็ไม่สมชีวิตาแต่ถ้ามีรายได้มากคนรายได้10,000ใช้ไม่เกิน10,000ตาช่างเขาพอดีละพระองค์เปรียบด้วยตาช่างดูนะมันสมดุลนะพอดีนะอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับให้รายรับท่วมรายจ่ายไว้เราก็สมชีวิตาใช่ไหมเรารายได้น้อย100 บาทต่อเดือนหนึ่งก็อย่าใช้เกิน100เราก็สมชีวิตาเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยการเปรียบเทียบเฉพาะส่วนของตนเองไม่ใช่เอาตัวจำนวนไปเปรียบเทียบว่าโอ้คนนี้ใช้จ่ายต้องเดือนละ10,000เขาไม่สมชีวิตาแต่ต้องดูรายได้เขาถ้ารายได้เขาเนี่ยไม่เกินรายจ่ายเขาไม่เกินรายรับพอดีก็ชื่อว่าเขาสมชีวิตานะอันนี้พิจารณาดีๆนะพระเจ้าเนี่ยยุติธรรมหมดทั้งคนมีและคนไม่มีนะดังนั้นเวลาเราไปอ่านข้อธรรมในสมชีวิตาเนี่ยพระศาสดาท่านมาตรฐานมากเลยนะนั่นคือมาตรฐานของท่านประเทศที่รวยมีรายได้เข้าประเทศมากเขาก็สามารถที่จะสร้างอะไรได้มากแต่ถ้าประเทศที่มีรายได้น้อยไปเห็นอย่างประเทศที่มีรายได้มากแล้วอยากจะให้เป็นอย่างเขามั่งนะไม่ดูรายได้ของประเทศตัวเองมันก็ไม่สมชีวิตามันก็เกิดอะไรเกิดหนี้นะเกิดหนี้สินขึ้นมาใช่ไหมการเป็นหนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกเนี่ยพระศาสดาบอกดังนั้นเราต้องพยายามไม่ก่อหนี้นะถ้าเราไม่มีหนี้เราก็เป็นอิสระเราก็เป็นอิสระนะนี่คือลักษณะของการใช้จ่ายอย่าไปดูปริมาณหรือไปดูนะสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาใช้แล้วบอกว่านี่เขาใช้เกินตัวนะคนที่ใช้ตะเกียงคนใช้เทียนก็บอกว่าใช้เกินตัวได้นะคุณใช้ตะเกียงเชียร์เรายังใช้แค่เทียนเลยใช่ไหมเพราะไปเอามาตรฐานของเรามาวัดไงแต่ก่อนเรามีค่าไฟต่อเดือนแค่เดือนละประมาณ100 บาทแล้วเราไปดูวัดอื่นอะไรกันเนี่ยค่าไฟ 4-5 หมื่นใช้อะไรกันนักกันหนา เราก็มองไปนะบอกโอ้โหทำไมใช้ไฟเยอะจังนะเราไม่ได้ดูเหตุปัจจัยเขาไงแล้วเป็นไงวันนี้ของเราเนี่ยค่าไฟเราเกินเขาอีกนะค่าไฟเราเยอะแยะไปหมดเลยนะไอ้ที่เคยบอกโอ้โหคนโน้นคนนี้ค่าไฟมากเรามากกว่าเขาทั้งหมดเลยเห็นนะมันก็เหตุปัจจัยไงทั้งที่ในเขตวัดเราก็พระก็ไม่ได้ใช้ไฟจุดเทียนกัน ใช่ไหมแต่มันก็มีเหตุในการใช้ไฟฟ้าเช่นน้ำใช่ไหมเราใช้น้ำแต่น้ำจากไฟใช้ไฟฟ้าในการปั่นขึ้นมาเราไม่ได้ใช้ประปานี่ว่าคนอื่นผลิตเราผลิตเองใช่ไหม
หน่วยงานของรัฐมาเจาะให้อะไรให้ เราก็มีใช้มา20กว่าปีแล้ว มันเป็นความโชคดีที่บ่อเราก็ไม่ตันสักที นะเหตุปัจจัยดีน้ำก็ใช้ได้เรื่อยๆนะเพราะนั้นการเติบโตขึ้นขององค์กรของหน่วยงานแต่มันก็ไม่ได้เกินรายรับเมื่อไม่เกินรายรับของเราเราก็ยังสมชีวิตาอยู่นะเพราะรายรับเราก็ยังจุนเจือรายจ่ายได้แต่ถ้าเราใช้ขนาดนี้แล้วรายรับเราไม่พอนี่ก็คงจะเดือดร้อนกันแล้วเนาะใช่ไหมแล้วในความเป็นผู้มักน้อยสันโดษความสันโดษดูอย่างไรเนี่ยพระองค์ก็มีพระสูตรสันโดษด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชนี่ต้องดูตรงนี้บางทีเราไปดูก็ไปดูผิดแนวที่ผู้เจ้าวางเอาไว้ในเกณฑ์ที่ผู้เจ้าวางไว้บางทีกลับไม่สันโดษอันเนี้ยจะต้องเป็นลักษณะไม่สันโดษแต่ถ้าเกณฑ์ที่ผู้เจ้าวางไว้เรายังมีความสันโดษอยู่ภายในกรอบของพระพุทธเจ้าบัญญัติเนี่ยก็ให้สบายใจถือว่าเรายังเป็นผู้มักน้อยสันโดษในบริขารแห่งชีวิตเข้าใจไหม เนี่ยหลักในการพิจารณาข้อธรรมว่าภิกขุใดไม่มักน้อยสันโดษหรือสถานที่ใดไม่มักน้อยสันโดษเราเอาเกณฑ์อะไรมาวัดเราต้องเอาเกณฑ์ของพระผู้มีพระภาคมาเป็นตัววัดนะคนนี้ทานอาหารทานอาหารมีอาหารเยอะแยะเลยจะว่าเขาไม่มักน้อยสันโดษก็ไม่ได้เขาเป็นประธานบริษัทเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเขาก็มีลูกน้องเอาอาหารมาให้อาหารเต็มไปหมดเลยแต่เขาก็กินได้แค่กระเพาะเดียวเนาะเขาจะมักน้อยสันโดษหรือไม่ก็ต้องดูว่าเขามีโภชเนมัตตัญญุตาหรือเปล่าอย่างพระเจ้าพิมพิสารนะหรือพระเจ้าประเสนที่โกศล ใช่ไหมท่านก็มีอาหารมาเต็มไปเยอะแยะไปหมดเลยนะแรกท่านก็ไม่ค่อยโภชเนมัตตัญญุตาเท่าไหร่แต่พอไปหาเข้าเฝ้าพระศาสดาและพระองค์สอนมานะแล้วก็ให้มหาหมาดจำคำสอนนี้ไว้แล้วก็มาสอนทุกครั้งที่ทานอาหารแม้จะมีสำรับมากมายเป็น100สำรับก็ตามแต่ท่านก็มีความมักน้อยสันโดษละเพราะท่านโภชเนมัตตัญญุตาละทานแต่พอดีนะก็ทำให้เกิดความกระปรี้กระเป๋าอาพาธน้อยรู้สึกสดชื่นแข็งแรงเข้าไปเฝ้าพระตถาคตในลำดับถัดมาก็กล่าวชมเชยพระตถาคตว่าพระองค์ได้สอนนะแบบดีมากเลยนะเดี๋ยวนี้ก้าวกระหม่อมนะทานอาหารเนี่ยโภชเนมัตตัญญุตาก็รู้สึกร่างกายกระปี้กระเป๋าไม่เสื่องซึมมึนชามีความกระฉับกระเฉงอาพาธน้อยดังนั้นการจะไปดูคนรวยว่ากินอาหารอะไรเยอะแยะนะแต่ถ้าเขาทานพอดีก็ชื่อว่าเขามีหลักธรรมประพฤติตนอยู่ในธรรมนะ
ในบางครั้งพระผู้มีพระภาคเนี่ยก็มีอาหารที่เต็มโภชนะเลยเต็มภาชนะนะบอกว่าถ้าภิกขุทั้งหลายเนี่ยมาอยู่กับตถาคตด้วยความที่ตถาคตนะเป็นผู้มีอาหารน้อยนะภิกขุเหล่านั้นก็คงไม่มาอยู่กับเราเพราะภิกขุบางพวกก็กินอาหารเพียงนิดนึงเท่าผลมะตูมนิดหน่อยนะแต่ภิกขุเหล่านี้เนี่ยยังศรัทธาพระองค์เพราะอะไรติดตามพระองค์เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์เนี่ยบอกอริยสัจให้เขาได้บอกธรรมอันเป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาให้เขาได้นะอันนี้ต่างหากเพราะพระองค์ตรัสรู้แล้วเข้าถึงมรรคผลนิพพานสภาพธรรมอันไม่ตายนะสภาพเดิมอสังคตาธาตุหรือตถายตนังนะสภาพเดิมของพวกเราทุกคนเนี่ยพระองค์เข้าถึงแล้วพระองค์ชำนาญเชี่ยวชาญนะพระองค์บอกบางครั้งพระองค์ก็ใช้ข้าบดีจีวรอันมีผ้าที่เนื้อละเอียดนุ่มนะถ้าภิกขุมาดูพระองค์ว่าพระองค์จะต้องเป็นผู้ที่ทรงแต่จีวรเศร้าหมองดังนั้นภิกขุผู้ที่ถือผ้าบางสกุลเป็นวัดนะถือผ้าที่เขาทิ้งแล้วตามร้านตลาดผ้าห่อศพภิกขุพวกนี้ก็ไม่ศรัทธาพระองค์สินะเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสบอกหลักเกณฑ์เอาไว้ให้ในการดูความมักน้อยสันโดษสำหรับวันนี้ก็คงฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิและได้มาประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ